เป็นลูกหนี้คอนโดมานานวันหนึ่งเราก็อยากจะเป็นเจ้าหนี้กับเขาบ้างวันนี้มาดูการลงทุนที่เริ่มต้นเพียงแค่ 1,000 บาทก็ทำให้คุณสามารถเป็นเจ้าหนี้ Developer ได้คลิปนี้ครับทุกคนเราจะมาพูดถึงหุ้นกู้นั่นแหละนะเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยมี Developer หลายๆบริษัทเลยออกหุ้นกู้กันมาอย่างถี่มากแล้วก็หุ้นกู้แต่ละบริษัทเนี่ยเรียกได้ว่ามีอัตราดอกเบี้ยที่จูงใจเหลือเกินวันนี้จะมาดูกันนะครับทุกคนว่าหุ้นกู้เนี่ยมันคืออะไรมีวิธีการลงทุนอย่างไรและหุ้นกู้ในภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมีวิธีการเลือกหรือมีความน่าเชื่อถืออย่างไรบ้างครับทุกคนประเด็นแรกเริ่มกันที่หุ้นกู้คืออะไรกันก่อนเลยจริงๆนะครับทุกคนมันคือการขอยืมเงินจากคนหมู่มากนั่นแหละบางทีเนาะบริษัทเอกชนหรือว่า Developer เองเนี่ยเขาต้องการกระแสเงินสดต้องการเม็ดเงินนะครับเข้าไปหมุนเวียนเสริมสภาพคล่องในบริษัทเนี่ยหรือว่าจะมีการขยายบริษัทก็ต้องการเงินถูกไหมเขาก็เลยมีการออกหุ้นกู้มาครับซึ่งหุ้นกู้เนี่ยมันก็คือรูปแบบหนึ่งของตราสารหนี้นั่นเองคำว่าตราสารหนี้หมายถึงอะไรคำว่าตราสารหนี้หมายถึงนักลงทุนจะมีสถานะเป็นเจ้าหนี้ของบริษัทครับบริษัทจะมีการออกตราสารหนี้เนาะก็จะมีสถานะเป็นลูกหนี้ของนักลงทุนที่มาซื้อตราสารหนี้ในบริษัทนั้นซึ่งในที่นี้มันหมายถึงหุ้นกู้นั่นแหละโดยข้อสัญญาผูกมัดนะครับก็คือ Developer เนี่ยจะให้คำมั่นสัญญาว่าหากคุณให้เรายืมเงินเนี่ยเราก็จะมีการจ่ายผลตอบแทนเป็นระยะเวลากี่ปีและเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ด้วยยกตัวอย่างเช่นแสนสิริครับทุกคนแสนสิริเนี่ยออกหุ้นกู้มาอายุ2 ปี 6 เดือนครับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 3.10% โดยจะมีการรับดอกเบี้ยนะครับ 3.10% นี้ทุกๆ3 เดือนครับอันนี้เนี่ยรูปแบบของแสนสิริเขาจะเป็นหุ้นกู้ดิจิตอลนะเริ่มต้นเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นเองตัวอย่างต่อไปเป็นของเสนา Development ครับทุกคนเสนาเนี่ยเขามีหุ้นกู้อยู่2ระยะก็คือ2 ปีดอกเบี้ยอยู่ที่ 4.00%ครับและก็3 ปีดอกเบี้ยอยู่ที่ 4.70% รับดอกเบี้ยทุกๆ3 เดือนเหมือนแสนสิริเลยแต่ว่าการซื้อของเสนาเนี่ยเขาจะเริ่มต้นที่ 100,000 บาทและก็ทวีคูณทีละ 100,000 บาทไปเรื่อยๆครับโดยวิธีการซื้อหุ้นกู้เนี่ยมีหลากหลายรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นการซื้อผ่านแอปเป๋าตังเนาะแสนสิริเนี่ยเขาเป็นหุ้นกู้ดิจิตอลเนาะก็สามารถซื้อผ่านแอปเป๋าตังได้และก็มีการซื้อผ่านแอปธนาคารได้เช่นเดียวกันครับหรือจะเดินเข้าไปที่ธนาคารซึ่งบริษัทนั้นแจ้งว่าถ้าจะซื้อหุ้นกู้ของเรานะใช้ธนาคารนี้ธนาคารนี้ธนาคารนี้ก็ได้เหมือนกันครับทีนี้หัวข้อต่อไปทำไมช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราถึงเห็นหลายๆบริษัทเอกชนออกหุ้นกู้กันเยอะมากเลยมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าหลักๆเลยครับทุกคนอัตราดอกเบี้ยทั่วโลกเลยกำลังจะปรับตัวขึ้นดอกเบี้ยนโยบายกำลังจะปรับตัวขึ้นเขาเลยต้องมีการปล่อยหุ้นกู้ออกมาก่อนที่ดอกเบี้ยจะปรับตัวขึ้นเพราะเมื่อดอกเบี้ยนโยบายปรับตัวขึ้นหมายความว่าบริษัทต่างๆที่ออกหุ้นกู้จะต้องจ่ายปันผลมากขึ้นด้วยทีนี้ดอกเบี้ยนโยบายคืออะไรคืออัตราดอกเบี้ยนะครับที่ธนาคารกลางของแต่ละประเทศเนี่ยใช้เพื่อกำหนดนโยบายการเงินของประเทศครับโดยจะเป็นอัตราดอกเบี้ยนะครับที่ธนาคารพาณิชย์แต่ละธนาคารเนี่ยกู้ยืมจากเงินสำรองที่ฝากไว้กับธนาคารกลางของแต่ละประเทศนั้นๆนะครับและตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอัตราที่ธนาคารทุกแห่งจะใช้เป็นฐานคิดอัตราดอกเบี้ยให้กับลูกค้าหรือผู้บริโภคที่นำเงินไปฝากหรือกู้ด้วยนะครับพอดอกเบี้ยนโยบายปรับตัวขึ้นแปลว่าเมื่อ Developer ไปกู้เงินหรือว่าปล่อยหุ้นกู้เนี่ยก็จะมีการคิดอัตราดอกเบี้ยที่มากกว่าตอนนี้ทีนี้ตอนนี้เขาจ่ายเงินคืนเนี่ยจ่ายเงินคืนเป็นปันผลหรือว่าคืนมาให้นักลงทุนหรือว่าธนาคารเนี่ยเขาก็ต้องจ่ายมากขึ้นฉะนั้นเมื่อเขาจะทำการปล่อยหุ้นกู้เนี่ยปล่อยก่อนที่ดอกเบี้ยจะปรับตัวสูงขึ้นก็ย่อมจะดีกว่าหุ้นกู้เนี่ยทุกคนมันก็มีหลายๆธุรกิจเนาะหลายๆบริษัทเอกชนเนี่ยเขาปล่อยหุ้นกู้ออกมาซึ่งในหัวข้อถัดไปนี้นะครับเบนจะขอพูดถึงเพียงแค่ความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้ในภาคธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนาะก็คือการปล่อยหุ้นกู้ของ Developer ต่างๆที่เราเห็นกันนั่นแหละโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเบนคิดว่าถ้าเป็นหุ้นกู้ของ Developer เจ้าใหญ่ๆที่เขามีการรายงานยอดรับรู้รายได้มีการรายงานแบ็กหลอกมีการรายงานการเปิดตัวห้องที่เหลืออยู่แล้วก็มีการรายงานว่าในอนาคตจะเปิดกี่โครงการในไตรมาสไหนของปีไหนอะไรแบบเนี้ยเป็นรู้สึกว่านี่คือเครื่องการันตีความน่าเชื่อถือของเขาและส่วนหนึ่งเนาะก็สบายใจได้ส่วนหนึ่งในการซื้อแต่ว่าถ้าเป็น Developer ที่เจ้าเล็กลงมาหน่อยเป็น Developer ท้องถิ่นที่มีการออกหุ้นกู้เช่นเดียวกันหรืออะไรก็ตามแต่เราจะวัดผลยังไงซึ่งตรงนี้นะครับทุกคนมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Credit Rating อยู่อันเนี้ยเป็นการวัดผลจากกลต.
ถึงความน่าเชื่อถือของบริษัทนั้นๆครับโดยจะแบ่งเกณฑ์การวัดผลเป็น5เกณฑ์คือ1ครับลักษณะของบริษัทผู้ออกหุ้นกู้ครับ2ผลประกอบการของบริษัทครับ3การมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน4ข้อตกลงและสัญญาที่ต้องปฏิบัติตามและข้อที่5ครับปัจจัยภายนอกเช่นสภาพแวดล้อมของธุรกิจคือจาก5ข้อนี้ครับทุกคนกลต.เนี่ยเขาจะให้สถาบันจัดอันดับที่กลต.รับรองเนี่ยเป็นคนประเมินเนาะโดยเกณฑ์การแบ่งก็จะมีตั้งแต่ AAA AA A BBB บวกไปจนถึง C จนถึง D เลยครับทุกคนซึ่งถ้าเป็นโดยปกติแล้วนะครับบริษัทที่ได้เรท AAA หรือว่า AAA บวกเนี่ยก็จะเป็นบริษัทของรัฐบาลเป็นพันธบัตรหรือว่าเป็นแบบตราสารหนี้รัฐบาลอะไรประมาณนี้นะครับส่วน developer เนี่ยอย่างเช่นแสนสิริเนี่ยก็จะเป็น BBB บวกซึ่งก็จะมีความน่าเชื่อถือมากๆอยู่แล้วแหละทีนี้มันต่างกันยังไงส่วนมากแล้วนะครับบริษัทที่ได้เกรดแบบต้นๆเนี่ย AB บวกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความเสี่ยงน้อยกว่าใช่ไหมครับเมื่อความเสี่ยงน้อยกว่าเนี่ยดอกเบี้ยที่ได้อาจจะไม่ได้มากเท่ากับบริษัทที่ความเสี่ยงสูงกว่าถ้าเป็นบริษัทที่ความเสี่ยงสูงกว่าอย่างเช่นได้เกรด C บวก CCC อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอัตราดอกเบี้ยที่ล่อตาล่อใจกว่าแต่มันก็จะมีความเสี่ยงสูงกว่าเช่นเดียวกันอันเนี้ยคุณก็ต้องไปดูว่าคุณชอบแบบไหนความเสี่ยงต่ำความเสี่ยงสูงซึ่งความเสี่ยงสูงเนี่ยเกรดที่อยู่สัก C ลงไปเนี่ย CCC ลงไปเนี่ยก็จะดอกเบี้ยสูงเช่นเดียวกันก็ลองดูว่าชอบความตื่นเต้นมากน้อยเพียงใดแต่ถ้าเกิดเป็นเบนนะเป็นขอแค่แบบว่า B บวกอะไรเป็นโอเคแล้วถ้าเกิดไปถึง C เป็นอาจจะแบบใจคอไม่ค่อยดีทีนี้ต่อไปทุกคนหัวข้อสุดท้ายไฮไลท์เลยตรงนี้ขออนุญาตดอกจันควรเลือกอย่างไรในภาคของ developer เนาะเป็นลิสต์ออกมาเป็น2หัวข้อใหญ่ๆเลยหัวข้อแรกก็คือการเลือกหุ้นกู้จาก developer ที่เรามีความแบบเชื่อมั่นเชื่อใจเป็นรู้จักกับนักลงทุนท่านหนึ่งครับทุกคนเป็นไปถามเขาในช่วงที่บริษัทหนึ่งออกหุ้นกู้มานักลงทุนท่านนี้เนี่ยซื้อหุ้นกู้บริษัทนั้นไปทั้งหมด 700,000 บาททั้งที่ในเวลาไล่เลี่ยกันก็มีบริษัทตึงออกหุ้นกู้มาเช่นเดียวกันซึ่งเห็นได้ชัดว่าบริษัทที่ออกมาทีหลังเนี่ยผลตอบแทนดีกว่าแน่ๆอยู่แล้วแหละก็เลยถามเขาว่ามีวิธีการเลือกหุ้นกู้อย่างไรทำไมถึงเลือกหุ้นกู้ในบริษัทที่ผลตอบแทนน้อยกว่าเขาตอบมาสั้นๆเลยครับว่าเพราะผมเชื่อใจเขาเหมือนกับว่าเขาลงทุนคอนโดของบริษัทเนี่ยบริษัทที่ออกหุ้นกู้มาก่อนแต่ผลตอบแทนน้อยกว่าเนี่ยมานานมากเป็น10 ปีและเขาได้ผลตอบแทนที่เขาพอใจมากๆเขาก็เลยรู้สึกว่าหุ้นกู้เองก็น่าจะไม่แตกต่างกันและเขาก็มีความอยากจะช่วยระดมทุนน่ะคือหุ้นกู้เนี่ยมันคือการระดมทุนอย่างหนึ่งใช่ไหมเพื่อให้ developer นำไปต่อยอดเขามีความแบบเชื่อใจด้วยและก็อยากเอาเงินของตัวเองเนี่ยไปช่วย developer เจ้านี้เนี่ยระดมทุนเพื่อต่อยอดธุรกิจด้วยมันก็เป็นความแบบสายสัมพันธ์ระหว่างนักลงทุนกับ developer กันอันนี้ก็ไม่ผิดนะใครที่แบบเราเชื่อใจ developer นี้อยากจะช่วยเขาก็สามารถทำได้ผลตอบแทนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผันผวนเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตเช่นเดียวกันก็ถ้ารู้สึกว่าตัวเองอยากจะลงทุนเพื่อจะช่วย developer ที่เรารักก็ไม่ผิดก็ทำได้เช่นเดียวกันส่วนอีกรูปแบบหนึ่งคือคนที่ลงทุนหุ้นกู้เพื่อผลตอบแทนล้วนๆเลยไม่ได้มีการฝักใฝ่ developer ไหนเป็นพิเศษอันเนี้ยเป็นเชื่อว่าทุกๆคนที่จะลงทุนหุ้นกู้เราเห็นตัวเลขแล้วว่าโอเคจะลงทุนเริ่มต้นเท่าไหร่ระยะเวลากี่ปีจะได้ผลตอบแทนกลับมาเท่าไหร่สิ่งที่ต้องมาวัดกันว่าใครจะได้มากได้น้อยคือระยะเวลาช่วงเวลาในการซื้อหุ้นกู้เมื่อกี้เป็นพูดถึงดอกเบี้ยนโยบายที่จะปรับตัวขึ้นถูกไหมสมมุติเราซื้อหุ้นกู้ของ developer A ในเดือนธันวานี้แต่ในเดือนมกรามีอีก developer เจ้าหนึ่งปล่อยหุ้นกู้ออกมาหลังจากที่ดอกเบี้ยนโยบายเพิ่มขึ้นแล้วแปลว่า developer อีกเจ้าหนึ่งที่ปล่อยทีหลังจะได้ผลตอบแทนที่มากกว่าทีเนี้ยเราก็ต้องมาคำนวณมาค่อยๆดูกันว่าในเส้นทางดอกเบี้ยเนี่ยเราควรจะซื้อในช่วงไหนมากกว่ากันก็ประมาณว่าวิเคราะห์ช่วงเวลาก่อนจะลงทุนซื้อหุ้นกู้ให้ดีจะได้ไม่มาเจ็บใจทีหลังนั่นแหละโอเคครับทุกคนก็จะมีประมาณนี้สำหรับอีกหนึ่งช่องทางในการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์เนาะส่วนตัวเบนเนี่ยมองว่าหุ้นกู้เนี่ยเป็นการลงทุนระยะสั้นนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอสังหามันมีการลงทุนที่ยาวกว่านี้มากๆระยะเวลา5 ปี10 ปีก็ยังมีแต่หุ้นกู้เนี่ยเริ่มต้น1 ปี2 ปี3 ปีก็คือจบแล้วนะครับก็เลยรู้สึกว่าใครที่อยากจะลงทุนอสังหาในรูปแบบอื่นๆบ้างนอกจากการซื้อการขายคอนโดเนี่ยก็มาลองหุ้นกู้ดูได้ครับแล้วก็อยากให้ระวังนะเพราะว่าการซื้อหุ้นกู้เนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับการฝากเงินนะทุกคนการฝากเงินดอกเบี้ยก็จะมีการการันตีนู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่ว่าหุ้นกู้ก็ยังมีความเสี่ยงในการผันผวนในเรื่องของผลตอบแทนเช่นเดียวกันก็ระวังแล้วก็ดูบริษัทให้ดีแล้วก็อย่างที่บอกนะครับใครที่ชอบความเสี่ยงหน่อยก็ไปลองหุ้นกู้ตามเขาเรียกว่าเครดิตเรตติ้งได้เลยนะครับลองเลือกดูส่วนใครที่
ยังไม่รู้ว่าตัว credit rating เนี่ยเช็คยังไงนะครับก็สามารถทักมาสอบถามกันได้ใน inbox เพจ Condo Nip เลยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับเป็นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับ Condo Nip ของเราด้วยนะครับคลิปหน้านะครับเราจะมาทอล์กกันเรื่องอะไรเป็นฝากติดตามด้วยนะครับคลิปนี้เป็นไปก่อนสวัสดีครับ